ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีทำให้ตุ๊กตายืนได้นะด้วยตัวเอง ก็ปัจจัยที่ทำให้ตุ๊กตาเนี่ยยืนได้เนี่ยก็จะมีอยู่2อย่างนะก็คือตัวตุ๊กตาเนี่ยต้องมีความแข็งอยู่พอสมควรหรือไม่ก็คือต้องมีการดัดลวดไว้ข้างในคือดามลวดตุ๊กตาไว้ข้างในนะมันก็จะทำให้ตุ๊กตาขยับได้ด้วยแล้วก็จะอยู่ทรงได้มากขึ้นข้อที่2นี่ก็คือพื้นตัวรองเท้าเนี่ยต้องมีความใหญ่นิดนึงอันนี้ประมาณใหญ่ขนาดนี้นะครับมันก็จะช่วยทำให้พื้นสัมผัสที่รองรับน้ำหนักเนี่ยมีมากขึ้นและที่สำคัญก็คือพื้นรองเท้าเนี่ยจะต้องเรียบด้วยแล้วจะทำให้ยังไงให้เรียบวิธีง่ายๆก็คืออันนี้เป็นพื้นรองเท้านะที่จิ้นกำลังจะทำวิธีก็คือใช้กระดาษแข็งหรือว่าผ้าสักหลาดแข็งตัดความยาวสักประมาณ3 นิ้ว3 เซนครึ่งแล้วก็กว้าง2 เซนครึ่งก็คือทาบกับส่วนพื้นรองเท้าเนี่ยให้มันคุมได้ประมาณช่วงที่แถวที่เราขยายนะอย่างอันเนี้ยแถวนี้ที่จิ้นขยายสุดแล้วใช่ไหมและอันนี้ก็คือจะถักเป็นพื้นรองเท้าขึ้นข้างบนไอ้พื้นตรงนี้ต้องให้มันครอบคลุมตรงนี้หลังจากนั้นเราก็จะใช้กาวยูฮูต้องเน้นว่าเป็นกาวยูฮูนะครับเพราะว่าพอเวลามันแข็งแล้วเนี่ยมันจะทำให้ตัวกระดาษแข็งหรือว่าผ้าสักหลาดเนี่ยมันแข็งตามไปด้วยแข็งแบบแข็งเลยอ่ะแล้วมันก็จะพื้นผิวสัมผัสมันก็จะเรียบมากเราก็ทาแบบนี้แล้วเราก็ติดลงไปเลยเสร็จแล้วเราก็กดแล้วก็รอให้เขาแห้งประมาณสัก5 นาทีเขาก็จะแห้งสนิทพอแห้งสนิทแล้วเนี่ยพื้นรองเท้าเขาก็จะเรียบมากเรียบแบบนี้เลยอันนี้คือที่ติดไว้แล้วเนี่ยจะเห็นไหมครับว่าพื้นรองเท้ามันจะเรียบถ้าเราไม่ติดพวกกระดาษแข็งหรือว่าผ้าสักหลาดไว้ตรงเนี้ยมันจะโป่งๆเดี๋ยวดูตัวไหนอันนี้ก็ติดคือไม่มีตัวไหนที่ไม่ได้ติดเลยก็คือถ้าเราไม่ติดตรงนี้เนี่ยเวลาเราถักเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเรายัดใยสังเคราะห์เข้าไปเนี่ยตรงนี้มันก็จะพองขึ้นมาเป็นแบบเป็นนูนขึ้นมานะแล้วมันก็จะไม่สัมผัสกับพื้นแบบนี้ทีนี้เรามาดูว่ามันจะยืนตัวเองได้ไหมอันนี้เป็นน้องแจ็คไม่ใช่น้องแจ็คสิน้องเจสันอันนี้ก็คือติดพื้นรองเท้าเรียบร้อยแล้วทั้ง2 ข้างก็จะเห็นว่ามันเรียบนะครับเวลาเราจับให้เขายืนเราก็ต้องหาบาลานซ์ตัวเขานิดหนึ่งแล้วเขาก็จะยืนได้เลยอันนี้ไม่มีอะไรดามข้างหลังนะเห็นไหมเขายืนได้ด้วยก็เป็นเทคนิคง่ายๆครับสามารถทำได้ง่ายๆเลยไม่ยากแต่ข้อจำกัดของเขาก็คือพื้นรองเท้ามันต้องใหญ่นิดนึงถ้าเป็นเท้าเล็กๆเนี่ยอาจจะยืนไม่ค่อยได้อย่างนี้น้องกัดก็ติดพื้นรองเท้าเหมือนกันแต่ว่าเท้าเขาจะเล็กกว่าเจสันเล็กกว่ากันเยอะเลยถามว่าเขาพอยืนได้ไหมยืนได้แต่ว่าต้องหาบาลานซ์นานหน่อยหรือไม่ก็คือถ้าเป็นรองเท้าไซส์เล็กอย่างนี้ใช่ไหมก็คือต้องถักเป็นรองเท้ามาอีกชั้นหนึ่งพอถักเป็นรองเท้าชั้นหนึ่งก็คือตัวรองเท้าให้รองพื้นด้วยกระดาษแข็งหรือว่าผ้าสักหลาดตัวพื้นสัมผัสเขาก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วยอันนี้เดี๋ยวลองมาดูว่ากัดเขาจะยืนเองได้ไหมต้องหาบาลานซ์นานนิดนึงนี่เขาก็สามารถยืนเองได้เหมือนกันแต่ว่าจะหาจุดบาลานซ์ยากหน่อยแล้วก็จะล้มง่ายกว่าของน้องเจสันมากนี่พอยืนได้เหมือนกันโอเคก็วันนี้แนะนำแค่นี้ครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย
อย่าลืมถ้าสนใจแพทเทิร์นติดต่อกุยช่ายได้นะครับผมหรือติดต่อจิ้นทาง Facebook เลยก็ได้ภาษาไทยราคาพิเศษนะจ๊ะบ๊ายบาย